ระนามของพระองค์สวัสดีเด็กๆขอต้อนรับเข้าสู่ America Super Chef รายการที่จะแสดงให้เด็กๆเห็นว่าจะเป็นเชฟได้อย่างไรเราจะต้อนรับเชฟเจนนี่สวัสดีคุณแชร์แมนสวัสดีเชฟเจนนี่ดีใจที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งดีใจเช่นกันวันนี้เชฟเจนนี่ได้เอาขนมอะไรมาให้กับเราได้นำขนมที่รู้ว่าคุณกำลังรอคอยอยู่มาฝากในวันนี้ใช่จริงๆหรือใช่เลยว้าวในที่สุดคุณก็ได้ทำสโลปี้โจเหรอไม่ใช่แน่นอนวันนี้เราได้ทำสิ่งที่พิเศษมากกว่านั้นนั่นก็คืออะไรอยากรู้แล้วนั่นก็คือขนมฟิดเดิลนั่นเองว้าวหน้าตาเป็นยังไงถ้างั้นเรามาดูดีกว่านะคะว่าหน้าตาของขนมฟิดเดิลเป็นอย่างไรนี่นะคะวัตถุดิบของเขาก็คือแทนอันนี้คืออะไรคะข้าวโพดค่ะข้าวโพดนะคะเราจะเอาข้าวโพดนี้นะคะไปใส่ในไมโครเวฟหรือเราจะเอาข้าวโพดนี้ไปคั่วในกระทะก็ได้เช่นกันค่ะหลังจากนั้นเราก็จะได้ขนมเราก็ได้ขนมฟิดเดิลนะคะซึ่งทำมาจากข้าวโพดกลายมาเป็นป๊อปคอร์นที่มีรสชาติแสนอร่อยส่วนอันนี้ก็จะเคลือบด้วยคาราเมลและเราก็ยังมีที่เคลือบด้วยช็อกโกแลตและเราก็ยังมีที่ไม่ได้เคลือบอะไรเลยนะคะและทั้งหมดนี้ก็คือฟิดเดิลคือป๊อปคอร์นนั่นเองค่ะเย้เราเห็นหน้าตาแล้วต้องขอชิมหน่อยว่าอร่อยขนาดไหนตามสบายเลยค่ะอร่อยมากอันนี้ด้วยอร่อยที่สุดในโลกเลยหลังจากที่ได้ชิมไปแล้วก็มีความอยากรู้ว่าทำไมมันถึงได้ชื่อว่าป๊อปคอร์นที่เราเรียกป๊อปคอร์นเพราะมาจากเสียงที่แปลกของมันเวลาที่เราทอดหรือคั่วมันเองแค่นั้นเหรอแค่นั้นแหละว้าวฟังดูน่าสนใจมากเลยเราก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันเพราะเป็นสิ่งย้ำเตือนถึงวิธีการสรรเสริญพระเจ้าถึงความดีของพระเจ้าที่พระองค์ทำเพื่อเราทุกคนบางครั้งเราแค่ต้องทำบางสิ่งออกมาเหมือนกับการแตกออกของป๊อปคอร์นด้วยการสรรเสริญพระเจ้าเราต้องร้องเพลงหรือตะโกนชื่อของพระเจ้าออกมาดังๆเพื่อให้ทุกคนได้ยินถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเย้ใช่แล้วเพราะพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ที่สุดพระบิดาได้ส่งพระเยซูมาตายเพื่อเราวันนี้ต้องขอขอบคุณเชฟเจนนี่ที่มาร่วมรายการกับเราและสำหรับวันนี้ขอจบรายการเพียงเท่านี้แล้วค่อยพบกันใหม่ในครั้งต่อไปบ๊ายบายเราจะไปท่องพระคัมภีร์กันค่ะเอเฟซัสบทที่2ข้อ10เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระคริสต์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำกันดีซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้วเพื่อให้เราดำเดินตามเด็กๆอย่าเพิ่งไปไหนนะคะไปพบกับครูคนต่อไปกันค่ะเย้กำลังเจอกันอีกแล้วนะคะน้องๆทุกคนสบายดีกันไหมคะสำหรับพี่นะคะสบายดีนะคะสบายดีทุกวันเลยกินอิ่มแล้วก็นอนหลับทุกวันเลยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะพี่มีคำถามจะถามน้องก่อนว่าน้องๆเคยกินป๊อปคอร์นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วพี่รู้ว่าน้องๆเคยกินแล้วน้องๆเคยทำป๊อปคอร์นไหมบางคนอาจจะเคยทำนะคะแต่ว่าบางคนอาจจะไม่เคยทำแล้วน้องๆจำเสียงป๊อปคอร์นได้ไหมว่าเสียงป๊อปคอร์นน่ะเวลาทำแล้วมันแตกออกมาเสียงมันเป็นยังไงไหนลองทำเสียงให้พี่ฟังหน่อยสิว่าป๊อปคอร์นน่ะเวลามันแตกตัวออกมาแล้วเสียงมันเป็นยังไงคะบางคนทำเกิดใช่นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงป๊อปคอร์นเวลามันแตกออกมาด้วยกันว่าเสียงมันเป็นยังไงนะคะเอาล่ะไปชมกันเลยของป๊อปคอร์นที่มันแตกแล้วก็มันดังออกมาแล้วใช่ไหมคะว่ามันดังขนาดไหนมันดังมากเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเสียงที่มันแตกแล้วก็มันก็ดังออกมาด้วยเหมือนกันก็จะอยู่ในลูกาบทที่18ข้อที่35ถึง43นะคะเกี่ยวข้องกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะที่เขาตาบอดมาตั้งแต่เกิดเลยไหนน้องๆลองปิดตาน้องๆดูสิคะก็คือหลับตาหลับให้สนิทเลยน้องๆจะเห็นว่าน้องๆจะรู้ว่ามันมองไม่เห็นอะไรแล้วก็มันมีแต่ความมืดใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะผู้ชายคนนั้นก็เหมือนกันเขาไม่เคยมองเห็นแสงสีหรือว่าแบบโลกใบนี้มาก่อนเลยเพราะว่าเขาตาบอดมาตั้งแต่เกิดแล้วในวันนี้นะคะเราจะมาดูการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขานะคะในพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อพระเยซูเสด็จเข้ามาใกล้เมืองเยริโคมีคนตาบอดอยู่คนหนึ่งนั่งขอทางอยู่ริมถนนนะคะก็คือข้างถนนนั่นเองเขาก็จะขอทางให้กับผู้คนที่แบบเดินไปเดินมานะคะเขาจะขอเงินจากคนที่เดินไปเดินมานะคะเขาก็จะนั่งขอแบบนี้แหละแล้วในวันหนึ่งนะคะเขาก็ได้ยินเสียงประชาชนน่ะก็คือผู้คนน่ะเดินไปเดินมาแล้วก็เสียงดังมากเลยบางคนก็วิ่งด้วยนะคือแบบรีบมากอ่ะในวันนั้นน่ะเขาก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นมีอะไรเกิดขึ้นหรอเพราะว่าเขามองไม่เห็นนะคะเขาก็เลยใช้เสียงนั้นน่ะถามผู้คนที่อยู่รอบข้างแล้วมาให้เรามาดูกันในเพื่อนพีว่าประชาชนบอกเขาว่ายังไงประชาชนก็ได้บอกเขาว่าพระเยซูชาวนาซาเรตกำลังเสด็จมาพอเขาได้ยินแค่นั้นแหละคนตาบอดคนนั้นนะคะก็เลยร้องขึ้นมาว่าท่านเยซูบุตรดาวิดเจ้าข้าขอทรงเมตตาข้าพระองค์ด้วยเถิดไม่เพียงแค่นั้นนะคะเขาไม่ได้พูดแค่รอบเดียวเขาก็พูดแบบหลายรอบมากเลยแล้วก็ใช้เสียงดังด้วยว่าท่านเยซูบุตรดาวิดเจ้าข้าขอทรงเมตตาข้าพระองค์ด้วยเถิดเยซูบุตรดาวิดขอทรงเมตตาข้าพระองค์ด้วยเถิดแล้วผู้คนที่อยู่รอบๆเดินไปอยู่ข้างที่เดินไปเดินมานั้นนะคะพอได้ยินเสียงคนตาบอดคนนี้พูดแบบนี้เขาก็เลยแบบบอกให้กับคนตาบอดคนนั้นว่าเจ้าไม่ต้องเสียงดังเบาๆหน่อยแล้วก็บอกว่ายังไงนะนิ่งๆไว้นะคะไม่ให้ใช้เสียงเพราะฉะนั้นคนที่เดินไปเดินมาเขาก็จะห้ามคนตาบอดคนนั้นนะคะว่าไม่ให้พูดเบาๆไม่ต้องใช้เสียงแต่ยิ่งมีคนบอกเขานะคะคนชายตาบอดคนนี้เพราะว่าเขามองไม่เห็น
นะคะเขาก็ยิ่งพูดออกมาเสียงดังอีกว่าบุตรดาวิดเจ้าข้าขอทรงเมตตาข้าพระองค์ด้วยเถิดในทันใดนั้นแหละพระเยซูก็ได้หันมาแล้วก็มองเห็นชายตาบอดคนนั้นนะคะแล้วน้องคิดว่าเป็นเพราะอะไรพระเยซูถึงได้มองหันมาแล้วก็เห็นเขาเพราะว่าเสียงของชายตาบอดคนนั้นที่ได้ร้องออกมาไงคะถ้าหากว่าคนตาบอดคนนั้นนะคะเขาไม่ใช้เสียงพระเยซูจะเห็นเขาไหมคะไม่เห็นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนั่นแหละเขาใช้เสียงของเขาออกมาเพื่อที่พระเยซูจะหันมาหาเขาพระเยซูก็หันมาหาเขาจริงๆแล้วก็บอกให้กับคนตาบอดคนนั้นว่าให้มาหาเราก็คือบอกให้กับคนตาบอดคนนั้นว่ามานี่แล้วก็มีคนพาคนตาบอดคนนั้นนะคะก็ได้ไปหาพระเยซูนะคะแล้วก็พระเยซูก็ได้ถามคนตาบอดคนนั้นว่าเจ้าปรารถนาจะให้เราทำอะไรให้กับเจ้าคนตาบอดคนนั้นนะคะก็ได้บอกว่าพระองค์เจ้าข้าขอโปรดให้ข้ามองเห็นด้วยเถอะก็คือให้ตาของเขาหายนั่นเองนะคะแล้วพระเยซูก็บอกว่าจงเห็นเถอะความเชื่อของเจ้าได้กระทำให้เจ้าหายเป็นปกติเกิดอะไรขึ้นในทันใดนั้นนะคะคนตาบอดคนนั้นเขาก็สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าและขณะที่เขาเดินกลับไปบ้านนะคะเขาก็ยังบอกให้กับผู้คนด้วยว่าดูสิพระเยซูรักษาตาของฉันให้หายดีแล้วนะฉันมองเห็นแล้วนะแล้วก็เขาก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ตลอดทางนั้นนะคะเขาไม่ได้หยุดที่จะสรรเสริญพระเจ้าเลยน้องๆคะในความเป็นจริงนั้นในชีวิตของเราทุกๆคนนั้นนะคะพระเยซูได้มอบของขวัญชิ้นพิเศษให้กับเราทุกๆคนก็คือชีวิตนิรันดร์นั่นเองนะคะและพระเยซูก็ยังได้อภัยบาปให้กับเราที่จริงแค่นี้ก็เพียงพอที่เราจะสรรเสริญพระเจ้าองค์นี้แล้วนะคะก็คือชีวิตนิรันดร์เป็นสิ่งที่สำคัญมากเมื่อเรารู้ว่าเรามีแล้วพระเยซูได้มอบให้กับเราแล้วเราก็ควรที่จะขอบคุณพระเจ้าในทุกๆวันนะคะและไม่เพียงแค่นั้นในตลอดทั้งวันหรือว่าตลอดชีวิตของเราที่เราได้เกิดมาพระเยซูบอกว่าพระเยซูเป็นเพื่อนให้กับเราพระเยซูไม่เคยทอดทิ้งเราเลยและพระเยซูก็จัดเตรียมแผนการที่ดีไว้ให้ในชีวิตของเราพระเยซูจะนำเราพระเยซูจะประทานสิ่งที่จำเป็นให้กับเราอันนี้เป็นสิ่งที่เราที่ควรที่จะขอบคุณพระเจ้าคืนกลับไปนะคะกับสิ่งที่พระเยซูได้สัญญาไว้ให้กับเราแล้วว่าพระเจ้าจะทำให้กับเราเพราะฉะนั้นพระเจ้าสมควรที่จะได้รับการสรรเสริญในชีวิตของเราในทุกๆวันนะคะนี่เป็นเหตุผลที่ทุกๆอาทิตย์นั้นนะคะคริสเตียนไปโบสถ์แล้วก็นมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะแล้วก็ที่จริงเราสามารถนมัสการพระเจ้าได้ทุกที่นะคะแม้ว่าเราจะไปเรียนหรือว่าก่อนนอนหรือว่าอยู่บ้านเราสามารถฟังเพลงนมัสการแล้วก็ฟังเพลงสรรเสริญพระเจ้าหรือว่าร่วมกันกับคนในครอบครัวเราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันร่วมกันก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะในตลอดอาทิตย์นี้นะคะสิ่งที่ให้น้องๆได้เรียนรู้และกลับไปทำก็คือให้เราที่จะใช้เวลาที่จะนมัสการพระเจ้าแล้วก็สรรเสริญพระเจ้ายกย่องพระเจ้ายกชูพระเจ้าขึ้นในสิ่งที่พระองค์ได้ทำให้กับเรานะคะเพื่อให้ผู้คนรอบข้างเราหรือว่าผู้คนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าเขาได้รู้ว่าพระเจ้าทรงสมควรจริงๆที่จะได้รับการยกชูในชีวิตของเราสิ่งที่พี่อยากจะให้น้องๆทุกคนนะคะกลับไปทำเป็นการบ้านในอาทิตย์นี้ก็คือเมื่อน้องๆจำสิ่งที่พระเจ้าได้ทำให้กับน้องๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามสิ่งที่พระเจ้าได้ทำให้น้องๆเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องๆคิดออกมาได้ให้น้องๆแตกเสียงของน้องๆออกมาแล้วก็สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าด้วยกันกับสิ่งที่พระเจ้าได้ทำให้กับเรานะคะ
แล้วก็ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะคะ เราจะมานมัสการพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันค่ะให้ทุกคนลุกขึ้นค่ะองค์พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่องค์พระเจ้าของเราเกรียงไกรเจ้าสวรรค์และโลกาพากันร้องสรรเสริญว่าองค์พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่พระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้ายิ่งใหญ่เรารับใช้พระเจ้ายิ่งใหญ่องค์พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่องค์พระเจ้าของเราเกรียงไกรชาวสวรรค์และโลกาพากันร้องสรรเสริญว่าองค์พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่พระเจ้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 ายิ่งใหญ่เรารับใช้พระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่องค์พระเจ้าของเราเกรียงไกรชาวสวรรค์และโลกาพากันร้องสรรเสริญว่าองค์พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่พระเจ้ายิ่ง